มีศีลงามธรรมงามปัญญางามก็เป็นเกพลีภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีกัลยาณศีลมีกัลยาณธรรมมีกัลยาณปัญญาเรากล่าวว่าเป็นเกพลีอยู่จบพรหมจรรย์เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณศีลเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณเล็กน้อยสมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณศีลด้วยอาการเพียงเท่านี้แลชื่อว่ามีกัลยาณศีลภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณธรรมเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ตามประกอบซึ่งความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอยู่ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณธรรมด้วยอาการเพียงเท่านี้แลชื่อว่ามีกัลยาณศีลมีกัลยาณธรรมภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญาด้วยอาการอย่างนี้แลภิกขุชื่อว่ามีกัลยาณศีลมีกัลยาณธรรมมีกัลยาณปัญญาเราเรียกว่าเป็นเกพลีอยู่จบพรหมจรรย์เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้ผู้ละอาสวะนานาแบบภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีการสดับได้เห็นพระอริยเจ้าฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าได้เห็นสัพพบุรุษฉลาดในธรรมของสัพพบุรุษได้รับการแนะนำในธรรมของสัพพบุรุษย่อมรู้ชัดซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจและไม่ควรกระทำไว้ในใจอริยสาวกนั้นรู้ชัดอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจและไม่ควรกระทำไว้ในใจท่านย่อมไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจจะกระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรทำไว้ในใจเท่านั้นภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายอันไม่ควรกระทำไว้ในใจที่อริยสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมเหล่าใดอยู่กามาสวะภวาสวะหรืออวิชชาสวะก็ตามที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้นธรรมเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจซึ่งอริยสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายอันเป็นธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจที่อริยสาวกท่านกระทำไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายกามาสวะภวาสวะหรืออวิชชาสวะก็ตามที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไปแก่บุคคลผู้กระทำซึ่งธรรมเหล่าใดไว้ในใจอยู่ธรรมเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจซึ่งอริยสาวกท่านกระทำไว้ในใจเพราะอริยสาวกนั้นไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจแต่มากระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจเท่านั้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจึงไม่เกิดขึ้นและอาสวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไปอริยสาวกนั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้
ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ เมื่ออริยสาวกนี้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายอยู่อย่างนี้ สังโยชน์3คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสย่อมละไปภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการเห็นภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการสำรวมเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมด้วยการสังวรในอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นอินทรีย์ที่เมื่อภิกขุไม่สำรวมแล้วอาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำให้คับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุเป็นผู้สำรวมแล้วเป็นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่สำรวมด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุสำรวมแล้วเป็นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการสำรวมภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งห่มจีวรเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคบิณฑบาตไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้เพื่อให้ชีวิตเป็นไปเพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่าเราจักกำจัดเวทนาเก่าเสียแล้วไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นความที่อายุดำเนินไปได้ความไม่มีโทษเพราะอาหารและความอยู่ผาสุกสำราญจักมีแก่เราเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยเสนาสนะเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคหยูกยาซึ่งเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่คนไข้เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันเกิดจากอาพาธต่างๆและเพียงเพื่อความเป็นผู้ไม่ต้องทนทุกข์เป็นอย่างยิ่งภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่พิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพอาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุพิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการอดกลั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้อดทนต่อความหนาวต่อความร้อนเป็นผู้อดทนต่อความหิวต่อความระหายเป็นผู้อดทนต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเป็นผู้มีชาติแห่งบุคคลผู้อดกลั้นต่อคลองแห่งถ้อยคำอันหยาบคายอันว่าร้ายและเป็นผู้อดกลั้นต่อทุกขเวทนาในกายที่เกิดขึ้นแล้วอย่างกล้าแข็งแสบเผ็ดขมขื่นไม่เป็นที่สบายใจหรือจวนจะถึงแก่ชีวิตได้
ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่อดกลั้นอดทนด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุอดทนอดกลั้นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการอดกลั้นภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการงดเว้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมงดเว้นจากช้างดุม้าดุโคดุสุนัขดุงูหลักตอขวากหนามห้วยเหวบ่อของโสโครกหลุมอุจจาระและงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่งที่ที่ไม่ควรไปและการคบพวกเพื่อนที่ลามกอันวินยูชนเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลายจัดไว้ในฐานะที่ต่ำทรามภิกขุนั้นพิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่งที่ที่ไม่ควรไปนั้นเสียและย่อมงดเว้นพวกเพื่อนที่ลามกเหล่านั้นเสียภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่งดเว้นด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุงดเว้นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการงดเว้นภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการบรรเทาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมไม่รับเอาไว้ในใจย่อมละเสียย่อมบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ถึงความมีไม่ได้ซึ่งกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกอันบังเกิดขึ้นแล้วและย่อมไม่รับเอาไว้ในใจย่อมละเสียย่อมบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ถึงความมีไม่ได้ซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลลามกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่บรรเทาด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุบรรเทาอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการบรรเทาภิกขุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเจริญเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันย่อมอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธและน้อมไปเพื่อความปล่อยภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกขุไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อภิกขุเจริญอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเจริญภิกขุทั้งหลายเมื่อใดภิกขุละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเห็นละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการสังวรละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการอดกลั้นละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการงดเว้นละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการบรรเทา
ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเจริญแล้วภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ปิดกั้นแล้วด้วยการปิดกั้นซึ่งอาสวะทั้งปวงอยู่ตัดตัณหาได้ขาดแล้วหรือถอนสังโยชน์ได้แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วเพราะรู้เฉพาะซึ่งมานะโดยชอบดังนี้แลผู้พ้นพิเศษเพราะความสิ้นตัณหาข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์สมณพราหมณ์ทั้งปวงเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีความเกษมจากโยคะถึงที่สุดเป็นพรหมจารีถึงที่สุดมีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดหรือพระเจ้าข้าท่านผู้เป็นจอมเทพใช่ว่าสมณพราหมณ์ทั้งปวงจักเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีความเกษมจากโยคะถึงที่สุดมีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดก็หาไม่ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์เพราะเหตุไรเล่าสมณพราหมณ์ทั้งปวงจึงไม่เป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีความเกษมจากโยคะถึงที่สุดเป็นพรหมจารีถึงที่สุดมีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดพระเจ้าข้าท่านผู้เป็นจอมเทพก็ต่อเมื่อสมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะเป็นผู้หลุดพ้นวิเศษเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาเท่านั้นสมณพราหมณ์เหล่านั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีความเกษมจากโยคะถึงที่สุดเป็นพรหมจารีถึงที่สุดมีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดเพราะเหตุนั้นสมณพราหมณ์ทั้งปวงจึงไม่เป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีความเกษมจากโยคะถึงที่สุดเป็นพรหมจารีถึงที่สุดมีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดดังนี้แลผู้อาบแล้วด้วยเครื่องอาบภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดว่าสัญญาคตะว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็มีอยู่สัญญาคตะว่าเลวก็มีอยู่สัญญาคตะว่าประณีตก็มีอยู่และอุบายอันยิ่งเป็นเครื่องออกจากสัญญาคตะนี้ก็มีอยู่ดังนี้เมื่อเธอนั้นรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้นแม้จากกามาสวะแม้จากภวาสวะแม้จากอวิชชาสวะเมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้อาบแล้วด้วยเครื่องอาบอันเป็นภายในดังนี้แลผู้ไม่เป็นทั้งฝ่ายรับและฝ่ายค้านภิกขุทั้งหลายทิฏฐิสองอย่างเหล่านี้มีอยู่คือภวทิฏฐิและวิภวทิฏฐิภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดแอบอิงภวทิฏฐิเข้าถึงภวทิฏฐิยังลงสู่ภวทิฏฐิสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมคัดค้านต่อวิภวทิฏฐิภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดแอบอิงวิภวทิฏฐิเข้าถึงวิภวทิฏฐิอย่างลงสู่วิภวทิฏฐิสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมคัดค้านต่อภวทิฏฐิภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ไม่ได้รสอร่อยโทษอันต่ำทรามและอุบายเครื่องออกแห่งทิฏฐิสองอย่างนี้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้ปราศจากราคะปราศจากโทสะปราศจากโมหะปราศจากตัณหาไม่มีอุปาทานเป็นผู้เห็นแจ้งไม่เป็นฝ่ายยอมรับไม่เป็นฝ่ายคัดค้านเขาเหล่านั้นเป็นผู้มีธรรมอันไม่ทำความเนิ่นช้าเป็นที่มายินดีมีความยินดีในธรรมอันไม่ทำความเนิ่นช้าย่อมพ้นจากชาติชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเรากล่าวว่าเขาย่อมพ้นจากทุกข์ได้ดังนี้